มันละ10 บาทครับอันนี้มันอาหารมันสร้างเคยบอกมาติดเจอให้ถูกต้องแล้วขอบคุณทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม1 ชั่วโมงแล้วนะครับมาขึ้นเสร็จมาลงไล่นะครับขึ้นเสร็จลงไล่แล้วครับขอบคุณบรรยากาศฝนตกนะครับนครพนมเราฝนตกตลาดเงียบครับพี่น้องนั่นนะตลาดเงียบเหงาเลยนะครับเป็นชิงลงซิงเลงเลยครับตลาดฝนตกนะครับตลาดเงียบเหงาสักหน่อยนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกสติกเกอร์ทุกข้อความนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมให้ชมบรรยากาศตลาดสดนครพนมของเรานะครับผมวันนี้พาชมบรรยากาศตลาดเงียบเหงามากเลยฝนตกพี่น้องตั้งแต่ตี 1ตี 2เรามันตกตั้งแต่ตี 1ตี 2แล้วนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวจัดแป๊บนึงนะครับบ๊ายบาย